กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนึงที่เราเปิดให้ดูแล้วเป็นการอุ่นเครื่องเฉยๆเพราะนี่คือช่วงแปลกเทซ่าไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมครับที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้เป็นการโชว์ศักยภาพนะครับของดีเจสมัยใหม่ดีเจสมัยใหม่ไม่ได้อยู่กับที่อีกต่อไปแล้วดีเจสมัยใหม่เดี๋ยวนี้มาอยู่ในรถแล้ววันนี้เราก็เลยไปขอความร่วมมือจาก Rocket Sound ให้เขาทำให้ดูว่ามันเป็นยังไงเขาก็เลยเอามาเต็มที่เลยทั้ง3รูปแบบนะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคือน้องเนตตี้ค่ะเนตตี้จริงๆแล้วเป็นตำแหน่งคือ General Manager ค่ะของ Rocket Sound ทำให้ดูทั้งหมดเลยอะไรเป็นอะไรเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวนี้อะไรมันพัฒนาการไปมากมายหลายหลากเหลือเกินที่เห็นอยู่นี่ดีเจจริงๆนะนี่คือดีเจจริงๆไม่ใช่ดีเจปลอมนะครับดูเมื่อก่อนขายผักอยู่ที่ตลาดไหนไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคนนี้เป็นดีเจเลยครับแล้วก็เล่นจากมือถือมาเลยครับความพิเศษก่อนเดี๋ยวต้องถามความพิเศษของรถคันนี้คือยังไงครับรถคันนี้ได้ออกแบบมาเป็นคอนเซปต์ก็คือ Fun on the road ก็คือรถคันเดียวเนี่ยเราสามารถขับไปได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็เปิดปาร์ตี้เป็นมินิปาร์ตี้ที่นั่นได้เลยเป็นมินิปาร์ตี้ใช่ค่ะในรถมีเครื่องเสียงพิเศษอะไรยังไงบ้างรถคันนี้ก็จะติดตั้งลำโพงทั้งหมด19ตัว19ตัวตายแล้วแล้วไงอีกครับค่ะแล้วก็มีแอม1ตัวที่ให้กำลังขับถึง 2,000 วัตต์ 2,000 วัตต์ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราสามารถฟังได้เพราะในรถและอยู่นอกรถก็สามารถฟังได้ด้วยเช่นกันผมเห็นมีโทรทัศน์ด้วยใช่ค่ะตรงกลางเนี่ยเราก็จะได้ทำคอนโซลขึ้นมาสำหรับใส่จอ10 นิ้วค่ะแล้วเราก็ติดในตำแหน่งที่เราคิดว่าดีที่สุดสำหรับผู้นั่งเพื่อให้มองแล้วก็สะดวกที่สุดนะคะและสามารถเล่นพิเศษได้จากอะไรค่ะคือรถคันนี้พิเศษก็คือเราได้ติดตัวดีเจที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์แล้วก็ scratch ได้จากใช้ iPhone หรือว่าใช้สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยสามารถ scratch ได้จาก device นั้นเลยสามารถใช้ได้จากนี่เหรอใช่หนูชื่ออะไรคะซูไอซ์ค่ะซูไอซ์นะคะซูไอซ์ขาไหนทำให้ดูดิอ๋อมันได้เลยใช่ใช่โอ้ยเท่เลยว่าซูไอซ์ไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นไม่ต้องใกล้ชิดขนาดนั้นโอ้โหมันเล่นได้เลยจากนี่เลยใช่ค่ะแล้วเป็นเพลงก็ได้อะไรก็ได้ใช่เห็นอย่างนี้แล้วมันชอบอ๋อรถบ้านของอาก็แบบลักษณะนี้อาก็ชอบอย่างพี่นี้พี่ถ้าพี่อยากได้อย่างเงี้ยเท่าไหร่
รถคันนี้ก็ในงบประมาณทั้งหมดเลย 120,000 บาทค่ะ 120,000 บาท 120,000มีซูไอซ์ไปเปิดให้ไหม ไม่มีไม่รวมราคาสุดท้าย120,000 บาท ใช่ โอ้ ค่ะ แต่ได้อย่างนี้ นี่ระบบ ใช่ค่ะ ซึ่งใช้บลูทูธและใช้ device คือมือถือได้ แล้วเล่นได้จากมือถือ มีลำโพง 19 ตัวอย่างที่พูดเนี่ยนะ ครับ ผมมีดีกว่านั้นเอง โอ้โห มีเหนือนี่เหรอ จะเรียกว่าดีกว่าไม่ได้ ต้องเรียกว่ามีแตกต่าง อ่า ใช่ค่ะ ดีไม่ได้ เพราะว่า ใช่ คนเราชอบไม่เหมือนกัน ครับผม ไปต่อเลย ไป เดี๋ยวไปดู ด้าน นะ นู้น ท่านผู้ชม กัน นะ ไป นี่มันความแตกต่างของความสมัยใหม่ ค่ะ นี่คืออีกวิวัฒนาการหนึ่ง ครั ดี บ เจเคลื่อนที่ ค่ะ คันนี้พิเศษยังไงครับ คันนี้พิเศษเราได้ติดตั้งตัวโปรดีเจที่มิกซ์ไม่ใช่แค่เสียง แต่มิกซ์ได้ทั้งภาพแล้วก็เสียง ได้ทั้งภาพและเสียง ใช่ค่ะ หมายความว่ายังไงได้ทั้งภาพและเสียงคือภาพแสดงในรถหรือในแสดงในตรงไหนโทรทัศน์อ๋อมีโทรทัศน์นี่ ใช่ค่ะ นี่ ในคันนี้เรามีติดตั้งจอ 32 นิ้วไว้ทางด้านหลังอะนะคะ อืม แล้วก็พิเศษกว่านั้นก็คือคันนี้เราสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออแล้วก็เล่นซอสอะไรขีดจำกัดที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตได้ด้วย เล่นบนอินเทอร์เน็ตได้อีกด้วย ใช่ค่ะ และยังมีเขาเรียกอะไรเนี่ยแผงควบคุมอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ เล่นได้เลยจริง ๆ หรือเปล่า เล่นได้เลยค่ะ พูดเล่นพูดจริง พูดจริง เดี๋ยว ค่ะ ขออนุญาตนิดนึงนะลูกขออนุญาตนิด เชิญเลยค่ะ หนูชื่อดีเจอะไรคะ ฟ้าใสค่ะ ดีเจฟ้าใสท่านผู้ชมครับดีเจฟ้าใสนี่ก็เล่นอยู่ตามงานวัดต่างๆ ใช่ค่ะ โอ้โหใกล้เลยนะเชียวนะฟ้าใสขาฟ้าใสลองเล่นให้ดูสิลูกว่ามันเป็นยังไงสำหรับเครื่องชุดนี้ ครับ นะครับ Put your hands up. โอ้โห ดังมาก ขอบคุณมากอ่ะโอ้โหคุณนวัลโลกมันเปลี่ยน กี่วัตต์นะครับเนี่ย คันนี้ เยอะ คัน มาก นี้ใช้แอมป์ทั้งหมด 3 ตัวกำลังขับ 5,000 วัตต์ค่ะ เห็นไหม ตัวนั้น 2,000อินดิโกหูตั้งเลยนะครับคุณ 2,000 วัตต์มันมีความพิเศษคือมันมีแผงเรียกแผงคอนโทรลป่ะภาษา อันนี้เขาเรียก เครื่อง บ เล่ อร์ด นค่ะ เป็นคอนโทรลเลอร์ เป็นคอนโทรลเลอร์เลย ใช่เป็น ครับ ย่อ เป็นสำหรับใช้อาชีพได้เลย ต้องการแบบนี้ อ่า ต้องการแบบนี้ ฮะ เท่าไหร่ ทั้งหมดแล้วงบประมาณ 350,000 บาทค่ะ 3,000 ถามจริงมันเวิร์กไหม เวิร์กมากค่ะ เวลาฟ้ามีงานอีเวนต์ อีเวนต์ตามงานวัดนี่เหรอ มันเวิร์กค่ะ แล้วมันก็สะดวกมาก มันเวิร์กแล้วมันสะดวกมาก ใช่ค่ะ มันเป็นความจริงนะมันโลกมันเปลี่ยนท่านผู้ชมเอามาแสดงให้เห็นว่ามันเปลี่ยนนะ ค่ะ อันนี้คราวนี้มาดูเขาเรียกว่า ค่ะ ตัวท็อปสุด ใช่ค่ะ ตัวท็อปสุด ด้านนี้มาเลยครับมา ท่านผู้ชมดูนะฮะบางทีเราอายุขนาดนี้อย่างผมเนี่ยพูดตรงๆเลยมันอาจจะเลยจุดตรงนี้ไปแล้ว แต่ว่าจริง ๆ สิ่งหนึ่งซึ่งโลกมันกำลังเปลี่ยนไปและสิ่งที่พัฒนาการมาใช่ไหม ถู คุณนวั ก ด ต้องครับ คุณนวัดเลยช่วงนี้ไปหรือยัง โอ้ยกำลังจะถึงเนี่ย ก็เลยจะถึงยังไม่เลย ยังไม่เลยยังไม่เลยจำได้ไหมท่านผู้ชม จำได้ ดีเซ Roxy ร็อกซี่จูน เนี่ย นี่เขาดีเจระดับโลกนะท่านผู้ชม จำได้ นะครับขออนุญาตยืนใกล้ๆนี้ได้ไหมครับ ค่ะเชิญเชิญได้ คิดถึง ค่ะ อาต่อยเลยกลับมาอีกรอบ ไม่ใช่ร็อกซี่เธอร็อกซี่เธอคงไม่มีกินนะเธอ ไม่ ผอม ใช่ มากเธ คือ อ ผอมมาก อ เล อย กรายการน้าต่อยมา เออ แล้วก็กลับไปแล้วงานก็เยอะขึ้น แล้วก็ต่อยพูดไม่ได้ต้องเรียกว่าพี่ต่อย ไม่ใช่อาต่อยอะเรียกได้อยู่แล้ว อย่าเรียกน้าต่อยเพราะน้าต่อยเนี่ยมีคนเดียวในโลกน้าต่อยเซมเบ้ ไม่ได้ อาต่อยลูกถามความพิเศษก่อนนะ ค่ะ ที่นาถามนิดหนึ่งว่า ค่ะ คันนี้พิเศษอย่างไร คันนี้ก็คือเป็น entertainment ที่ครบวงจรเลย เรามีการติดตั้งทีวีถึง 6 จอด้วยกัน 6 จอ ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้ลำโพง 32 ตัว แล้วก็แอมป์ทั้งหมด 5 ตัวที่ให้กำลังขับถึง 10,000 วัตต์เลย 10,000 วัตต์ ใช่ ไอ้นั่น ค่ะ 5,000ไอ้นี่10,000 ค่ะ เล่นให้ดูดินี่ดูนะฮะ ดูล็อกซี่เล่น อ๋อได้อย่างนี้เลยเหรอไม่ได้จริง แหม เฮ้ย มีความสุข โอเคครับ โอเค เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไม่เลิกครับดนตรีจบแล้วฮะดนตรีจบแล้ว ผมถามคำเดียวครับ คันนี้ ค่ะ
เท่าไหร่ คันนี้ทั้งหมดแล้ว 650,000 บาทค่ะ 650,000 แต่ บา ว่า ท คันนี้ยังมีพิเศษอีกก็คือเรามีการติดตั้ง DSP ที่สำหรับปรับแต่งเวทีเสียง แล้วก็ยังมีติดตั้งดิจิตอลจูเนอร์ที่สมมติว่าเนี่ยวันอาทิตย์บ่าย2:45อยู่ข้างนอกปุ๊บ แล้วก็ไม่มีเวลาไม่สามารถกลับมาบ้านได้ทันทำยังไงดี เพราะว่าต้องดูรายการ Today Show แน่นอนแน่นอนแน่นอน เพราะว่าถ้าไม่คุยไม่ดูไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่อง ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดูจากทีวีที่โหลดได้เลยค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะ เพราะว่ามีดิจิตอลจูเนอร์สามารถดูช่องต่างๆ ได้เลย แต่ที่สำคัญที่สุดอยากจะบอกให้หนูรู้ ค่ะ ว่าอย่างนะพี่นะเหนือฟ้ายังมีฟ้า ค่ะ โอ้โห ทั้งหมดที่ว่าเป็น Rocket Sound ที่มาชมกันดี ครับ เจ ครั คา บ วันนี้อะไรไม่มีทางสู้เขา อ๋อเหรอครับ ไม่มีทางครับ เพราะนี่แค่ Rocket Sound อ้าว ของเขาคือล็อกเกย์ล็อกเกย์ล็อกเกย์ ล็อกเกนซาว ท่านผู้ชมฮะถ้าท่านพร้อมแล้วพบกับความเหนือของเหนือร็อกเกย์ซาวครับ เชิญเลยครับ นี่เลยครับ